โอเคค่ะ เริ่มต้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการใช้เข็มเบอร์7/0นะคะแล้วก็พัน slip knot หลังจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด48โซ่ค่ะต่อไปนะคะเรามาเริ่มต้นในแถวที่1ของฐานนะคะเริ่มต้นโดยเราจะถักโซ่1จากนั้นเราจะถัก x นะคะทั้งหมด48x ค่ะโดยให้เพื่อนๆสังเกตนะคะเราจะถักตรงเส้นด้านหลังของโซ่ตามในวิดีโอเลยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะก็แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักเลขไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นก็ถัก x ไปทั้งหมดนะคะให้ครบทั้งหมด48หลักนะคะค่ะในแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะมีทั้งหมด48หลักนะคะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะทั้งหมด48x นะคะอย่างที่บอกเลยนะคะสำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักเลขไว้ทุกครั้งที่ขึ้นต้นแถวใหม่นะคะจากนั้นก็ถักต่อไปนะคะให้ครบทั้งหมด48หลักนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะถักในแถวถัดไปนะคะเหมือนแถวที่2เลย KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด12แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ถักครบ12แถวแล้วนะคะค่ะหลังจากที่เราถักครบ12แถวแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปแถวที่13ก็คือเราจะถัก x วนรอบชิ้นงานนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆถักโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถัก x นะคะลงไปทั้งหมด48x นะคะแล้วก็สำคัญเลยนะคะให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกของแถวที่13ไว้นะคะจากนั้นก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักให้ครบทั้งหมด48หลักเลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักนะคะครบทั้งหมด48หลักแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาถัก x ลงไปในทุกๆหลักในฝั่งนี้นะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆถัก x นะคะลงไป 2x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 3x นะคะจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด11x นะคะลงไปใน11หลักถัดไปนะคะค่ะนี้เราถักครบทั้งหมด11x แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราจะถัก 2x นะคะลงไปตรงหลักแรกนะคะก็คือตรงหลักตรงมุมโค้งตรงนี้นะคะแบบนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราถักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงหลักสุดท้ายตรงมุมโค้งตรงนี้เราจะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด 2x ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด 11x นะคะลงไปใน 11 หลักถัดไปค่ะจากนั้นนะคะในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะถัก 2x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะที่มี stitch marker อยู่นะคะแถวที่13เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ KJ จะจบในการถักตัวฐานของกระเป๋าเพียงแค่นี้นะคะขนาดของฐานกระเป๋านะคะความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ32เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาขึ้นในตัวของตัวกระเป๋ากันนะคะเริ่มต้นแถวที่1เราก็จะถักโซ่1จากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเราจะมี2ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะหลังจากนั้นพันเข็ม1ครั้งนะคะแล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักเดิมเกี่ยวไหมขึ้นมาเราก็จะมี4ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่1นะคะก็สำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงนี้ไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่1แล้วเราก็จะเว้น1หลักจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาพันเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงไปในหลักเดิมค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาเราจะมี4ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะก็ให้เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดเลยค่ะอันนี้เราก็จะได้1ชุดนะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่1เว้น1หลักแล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาพันเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงไปในหลักเดิมค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดอันนี้เราก็จะได้อีกชุดหนึ่งแล้วนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราจะเหลือ1หลักสุดท้ายนะคะก็เราจะถักโซ่1แล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกที่มี Stitch Marker อยู่นะคะแถวที่1ของตัวกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่2นะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1
หลังจากนั้นเราก็จะพลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะแทงเข็มลงไปตรงช่องว่างตรงนั้นนะคะจากนั้นพันเข็มแทงเข็มลงไปในหลักเดิมเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดอันนี้จะเป็นหลักแรกของแถวที่2นะคะก็คือกระเป๋าตัวนี้นะคะทั้งกระเป๋าเลยนะคะก็คือจะเป็นแพทเทิร์นเดียวนะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่1แล้วเราก็จะเว้น1หลักจากนั้นก็แทงเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาจากนั้นพันเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงไปในหลักเดิมเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดค่ะจากนั้นถักโซ่1เว้น1หลักแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาพันเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงไปในหลักเดิมเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นในแถวที่2นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะหลังจากที่เราถักวนรอบแล้วนะคะพอมาจนถึงชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะถักโซ่1เว้น1หลักแล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะที่มีสติชมาร์กเกอร์อยู่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปแถวที่3 KJ จะถักให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะก็เราจะถักโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานนะคะแพทเทิร์นกระเป๋าตัวนี้นะคะง่ายมากๆเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาพันเข็ม1ครั้งหลังจากนั้นแทงเข็มลงไปในหลักเดิมเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่3นะคะสำหรับมือใหม่ทุกๆครั้งเลยนะคะก็คือให้ใช้สติชมาร์กเกอร์มาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่1เว้น1หลักแล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาพันเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดนี่นะคะแพทเทิร์นมันก็จะถักซ้ำๆกันแบบนี้นะคะเราก็จะถักวนรอบเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะในจุดที่เราได้เริ่มต้นนะคะค่ะหลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะมาจนถึงชุดสุดท้ายนะคะเราก็จะถักโซ่1เราก็เว้น1หลักเราก็ถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะแถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่4ขึ้นไปนะคะเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด30แถวนะคะก็ถ้าใครอยากได้กระเป๋าที่สั้นกว่าก็ให้ลดจำนวนแถวถ้าอยากได้กระเป๋าที่มันสูงกว่าก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ ถักจนได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด30แถวนะคะความกว้างของกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ35เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนความสูงของกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ
26เซนติเมตรครึ่งนะคะประมาณนี้ก็ถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปถ้าใครอยากได้สั้นกว่านี้ก็ให้ลดจำนวนแถวลงนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงในแถวที่30ใช่ไหมคะแล้วเราก็ตัดไหมเก็บปลายไหมได้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปต่อกันที่ตัวสายกระเป๋ากันนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะพับกระเป๋าให้ได้กึ่งกลางแบบนี้หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆใช้สติชมาร์กเกอร์นะคะมาร์กตรงหลักด้านข้างของกระเป๋าตามในวิดีโอเลยนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะนับไปนะคะทั้งหมด31หลักนะคะก็คือ31ตามที่ในวิดีโอนับเลยนะคะก็จะอยู่ที่ทั้งหมด31หลักนะคะจากนั้นก็ให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กระหว่างกลางหลัก31กับ32นะคะก็คือมันจะเป็นโซ่1อยู่ระหว่างกลางก็ให้มาร์กตามในวิดีโอเลยนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มจากฝั่งที่ในวิดีโอโชว์ขึ้นมาก่อนเลยนะคะจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่ามันจะมีเป็นโซ่1อยู่ใช่ไหมคะเราก็จะนับไปทั้งหมด5ช่องนะคะแล้วให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กช่องที่5ไว้นะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเราจะนับไปทั้งหมด5ช่องนะคะก็คือ1 2 3 4 และ5แล้วเราก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กช่องที่5ไว้นะคะแบบนี้อันนี้ก็จะได้ฝั่งของตัวสายกระเป๋า1ฝั่งแล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะถ้านับเป็นช่องนะคะเราก็จะได้ทั้งหมด11ช่องในฝั่งนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มต้นในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะพัน slip knot หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปในหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะก็เอา Stitch Marker ออกก่อนแล้วก็แทงเข็มเกี่ยวไหมลอดผ่านแล้วก็ถักล็อก1ครั้งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักเดิมเกี่ยวไหมขึ้นมาพันเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงไปในหลักเดิมเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดแบบนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่1แล้วก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงโซ่1ไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเว้น1หลักนะคะแล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาพันเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมานี่แบบนี้นะคะก็คือวิธีการดูหลักนะคะให้เพื่อนๆดูว่ามันจะมีโซ่1กับหลักธรรมดานะคะให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปตรงโซ่1นี่เราก็จะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรง Stitch Marker ตรงกลางก็ให้เอาออกนะคะแล้วก็ถักลงไปในทุกๆหลักไปจนถึง Stitch Marker ที่3เลยนะคะ
ค่ะนี้เราก็มาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้านับจำนวนหลักแล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด11ชุดนะคะในแถวแรก ค่ะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1จากนั้นก็พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราจะแทงเข็มลงไปตรงโซ่1ตามในวิดีโอเลยนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาพันเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงไปในหลักเดิมเกี่ยวไหมขึ้นมาจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1เราใช้สติทมาร์กเกอร์นะคะมาร์กตรงโซ่1ไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเว้น1หลักแล้วก็ถักแพทเทิร์นเดิมนะคะลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะเราจะถักไปจนถึงชุดสุดท้ายที่มีสติทมาร์กเกอร์อยู่เลยนะคะค่ะพอเรามาถึงชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะมันก็จะมีสติทมาร์กเกอร์อยู่เราก็จะเอาสติทมาร์กเกอร์ออกแล้วก็ถักตามแพทเทิร์นเดิมเลยนะคะแถวที่2นะคะเราก็จะมีทั้งหมด10ชุดนะคะค่ะต่อไปแถวที่3เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปตรงโซ่1ก็คือเราจะถักแพทเทิร์นซ้ำๆกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการลดจำนวนหลักของในแต่ละแถวนะคะอย่าลืมใช้สติทมาร์กเกอร์มาร์กตรงโซ่1ไว้นะคะจากนั้นก็ถักตามแพทเทิร์นเดิมเลยค่ะไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งที่มีสติทมาร์กเกอร์อยู่เลยนะคะในแถวที่3ตรงนี้นะคะเราก็จะมีทั้งหมด9ชุดนะคะในแถวที่4และแถวที่5นะคะเราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะต่อไปแถวที่6นะคะเราก็จะถักโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราก็จะถักเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ตอนนี้เราจะมาร์กตรงนี้นะคะจะเป็นหลักแรกนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่1แล้วก็เว้น1หลักถักตามปกติในแพทเทิร์นปกติเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะในแถวที่6นะคะเราก็จะมีทั้งหมด6ชุดนะคะค่ะต่อไปนะคะในแถวที่7เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกค่ะเราก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรง x แรกไว้นะคะจากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะเราก็จะถักแพทเทิร์นเดิมนะคะไปจนถึงชุดสุดท้ายเลยนะคะในแถวที่7เราจะมีทั้งหมด5ชุด
นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอา Stitch Marker ออกนะคะแล้วก็ถัก x ลงไปในหลักสุดท้ายแบบนี้นะคะนี่ค่ะต่อไปนะคะในแถวที่ 8 ขึ้นไปเราจะไม่ลดจำนวนหลักของแถวแล้วนะคะก็เริ่มต้นให้ถักโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในหลักแรกค่ะเราก็ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นถักโซ่1เว้น1หลักแล้วก็ถักแพทเทิร์นเดิมนะคะเพื่อนๆสามารถดูได้ตามในวิดีโอเลยนะคะ KJ ค่อนข้างที่จะถักช้าแล้วก็โชว์ให้เห็นถึงหลักนะคะในแต่ละหลักในแต่ละแถวมีกี่หลักนะคะพอเรามาถึงตรงนี้นะคะเราก็จะถักโซ่1จากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในหลักสุดท้ายนะคะก็คือแถวที่ 8 ขึ้นไปเราจะถัก x ตรงหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวด้วยนะคะต่อไปแถวที่ 9 เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกแล้วก็ถักตามแพทเทิร์นเลยนะคะแพทเทิร์นเดิมก็คือง่ายๆเลยนะคะในแต่ละแถวอะค่ะมันจะมีโซ่แล้วก็มันจะมีหลักแพทเทิร์นธรรมดาใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆอะถักลงตรงโซ่ก็คือจะเป็นการถักสลับกันนะคะแต่อย่างที่บอกก็คือแถวที่ 8 ขึ้นไปนะคะจะต้องมี x ตรงหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวนะคะตรงหลักสุดท้ายเราก็จะถัก x นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะสลับก็คือแถวที่ 8 กับแถวที่ 9 นะคะสลับขึ้นไปนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด31แถวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่ถักครบ31แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้สายยาวกว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ได้นะคะก็อีกฝั่งหนึ่งเราจะทำเหมือนกันเลยนะคะค่ะหลังจากที่เราถัก2ฝั่งเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราจะเย็บเข้าด้วยกันนะคะก็จะใช้เป็นเข็มเก็บปลายไหมนะคะแล้วก็เย็บตัวสายเข้าด้วยกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ KJ จะมาสอนถักตัวกระดุมแม่เหล็กที่มันไว้ติดกันนะคะก็รอบนี้จะใช้เป็นเข็มเบอร์5/0นะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆพันสลิปน็อตหลังจากนั้นนะคะก็ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด5โซ่ค่ะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆถัก x นะคะลงไปในหลักที่ไดโซ่ที่2นะคะนับจากเข็มหลังจากนั้นถัก x ไปอีก2x ค่ะเราก็จะมีทั้งหมด3x แล้วนะคะหลังจากนั้นในหลักสุดท้ายเราจะถัก3x ลงไปค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะถัก 3x นะคะลงไปใน3หลักถัดไปนะคะก็คือเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะจำนวน3หลักจากนั้นเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะตรงสายที่มันยาวเราสามารถตัดออกได้เลยนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด3หลักค่ะจากนั้นเราจะถัก v นะคะ v ก็คือ 2x ลงในหลักเดียวกันนะคะจำนวน3ครั้งจากนั้นถัก x นะคะลงไปใน3หลักถัดไปค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก C วนรอบตัวชิ้นงานเลยนะคะให้ดูได้ตามในวิดีโอเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตรงขอบด้านในของตัวกระเป๋ากันนะคะถ้าใครไม่เปลี่ยนสีใช้สีเดิมได้เหมือนกันเลยนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยก็สามารถใช้สีเดิมได้นะคะแต่ KJ จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะแล้วก็เรามาดูนะคะเราจะใช้ Stitch Marker นะคะเพื่อมาร์กจุดนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะตามในวิดีโอหรือว่าสามารถแคปภาพไว้ได้นะคะก็อันนี้จะเป็นตรงหลักนะคะก็คือตรงสายแถวที่1ก็ให้มาร์กตามในวิดีโอได้เลยนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะนับไปทั้งหมด5หลัก1 2 3 4 5แล้วก็มาร์กหลักที่5ไว้นะคะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนับนะคะ1 2 3แล้วก็มาร์กหลักที่3ไว้ค่ะจากนั้นนะคะนับ1 2 3แล้วก็มาร์กหลักที่4ไว้นะคะหลังจากนั้นนับ1 2และ3ก็มาร์กหลักที่3ไว้นะคะตามในวิดีโอเลยนะคะหลังจากนั้น1 2 3แล้วก็4นะคะหลักที่5ก็คือนี่ให้เพื่อนๆแคปภาพแล้วก็เอาไป
ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กก็ได้เหมือนกันหรือจะทำตามในวิดีโอได้เหมือนกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะกลับมาใช้เข็มเบอร์7/0เหมือนเดิมนะคะก็เริ่มต้นให้พัน slip knot หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะแล้วก็นับขึ้นไปนะคะ1 2 3 4 5แถวที่6นะคะให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในแถวที่6ของตัวสายกระเป๋านะคะหลังจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านแล้วก็ถักล็อก1ครั้งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในหลักเดิมเลยค่ะสำหรับมือใหม่ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหลักแรกนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ KJ จะไม่อธิบายนะคะแต่ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยเพราะว่า KJ ได้ทำแบบช้าๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถถักตามกันได้นะคะดูหลักนะคะก็ดูง่ายนะคะไม่ได้ดูยากเลยเพราะว่าทำแบบช้าๆมากเลยนะคะพอเราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะเราก็จะถัก A นะคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาค้างไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักที่มีตัว Stitch Marker อยู่นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดก็จะเป็นการลดจำนวนหลักนะคะในส่วนตรงนี้หลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะให้เพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีโซ่1แล้วก็หลักธรรมดาให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปตรงโซ่1ด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ถักลงหลักธรรมดาแล้วมันก็จะมีหลักโซ่1นี่นะคะดูตามในวิดีโอได้เลย KJ ไม่ได้ปรับสปีดนะคะปรับความเร็วแล้วก็ทำให้ดูแบบชัดๆนะคะเพื่อนๆจะได้ตามกันได้ง่ายๆนะคะ จากนั้นนะคะพอเราถักมาจนถึงที่หลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มตามในวิดีโอเลยนะคะแล้วเราก็จะแทงเข็มอีกฝั่งหนึ่งที่มี Stitch Marker อยู่สำคัญก็คือให้ดูตามในวิดีโอเลยนะคะเพราะว่าอธิบายแล้วบางทีมันอาจจะไม่เข้าใจนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะ จากนั้นนะคะพอเรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งก็ให้เพื่อนๆทำตามในวิดีโอได้เลยนะคะ
จากนั้นก็ถัก x นะคะไปลงในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักที่มี stitch marker อยู่นะคะพอเราถึงหลักที่มี stitch marker อยู่นะคะเราก็จะถัก A นะคะก็คือแทงเข็มลงไปในหลักที่มี stitch marker อยู่เกี่ยวไหมขึ้นมาจากนั้นแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงจุดที่เราได้เริ่มต้นไว้เลยค่ะค่ะหลังจากที่เราถัก x นะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงนะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็ให้ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะค่ะพอเราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะคะว่าเคเจจะแทงเข็มทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะเพื่อถักเก็บตรงด้านหลังตรงนี้ด้วยนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเอาตัวกระดุมแม่เหล็กที่เราได้ทำไว้นะคะมาถักติดไปด้วยเลยนะคะหรือว่าใครสะดวกจะเย็บทีหลังจากที่ถักซีเลื่อนห่วงก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราถัก C วนรอบชิ้นงานแล้วนะคะเรามาจนถึงจุดเริ่มต้นเราก็จะตัดไหมเราก็เก็บปลายไหมได้เลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ